เลกับเดมอนเป็นสองพี่น้องที่สนิทสนมกันเพราะว่าชอบเล่นวิทยุสื่อสารเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกันเลเป็นเด็กหนุ่มที่เป็นเหมือนกับหัวโจกของพวกเด็กหนุ่มในเมืองส่วนเดมอนก็มีนิสัยชอบทำอะไรตามใจแต่ก็หัวไวและเชื่อฟังคำสั่งของพี่ชายเดมอนวันนี้จะไปที่หอกระจายเสียงกันไหมเอาสิพี่แต่ในระหว่างทางเลกับเดมอนก็เจอเข้ากับแบทกับเดฟที่เป็นคู่อริไม้เบื่อไม้เมากันกับเลเจอตัวพอดีเลยเลคราวก่อนทำพวกฉันไว้แสบนะคราวนี้พวกฉันจะเอาคืนแกทั้งต้นทั้งดอกเลยแต่เลเลือกที่จะไม่สู้เพราะว่าพาเดมอนมาด้วยเขาจึงรีบพาน้องชายหนีเข้าไปในป่าทันทีแบทกับเดฟเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามทันทีด้วยความย่ามใจแต่ว่านั่นเป็นแผนของเลที่ล่อแบทกับเดฟมาตกหลุมดักสัตว์สองพี่น้องเข้าป่านี้บ่อยจนรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนสองพี่น้องมาดูผลงานของตัวเองที่ปากหลุมด้วยความสะใจก่อนที่จะเดินไปเลกับเดมอนมาที่หอกระจายเสียงเก่าๆกลางป่าซึ่งจริงๆอยู่ในเขตห้ามเข้าแต่ทั้งคู่ก็แอบเข้ามาจนชินทั้งคู่ชอบเข้ามาเล่นเครื่องรับสัญญาณที่นี่เปิดรับคลื่นวิทยุต่างๆที่จับสัญญาณได้ฟังระหว่างนั้นเลก็ชี้ให้เดมอนดูเสาสูงที่มีเชือกผูกห้อยที่อยู่ไกลๆบอกว่าตรงนั้นเป็นโรงงานเก่าแต่เดมอนก็สังเกตเห็นเงาอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่แต่เลบอกว่าน่าจะตาฝาดเพราะสูงขนาดนี้ไม่น่าเห็นอะไรขยับได้พอใกล้มืดเลก็ชวนให้เดมอนกลับบ้านทางด้านแบทกับเดฟที่พยายามขึ้นจากหลุมดักสัตว์เดฟที่ขึ้นมาได้แล้วก็พยายามดึงแบทขึ้นมาเอารีบส่งมาเร็วเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเลข่าวหน้าแกไม่รอดแน่แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงฝีเท้าขนาดใหญ่ดังขึ้นมาจากด้านหลังของเดฟเขาหันกลับไปมองแต่กลับมองไม่เห็นอะไรแต่ทว่าถ้าเดฟเงยหน้าขึ้นสักหน่อยก็คงจะได้เห็นเงาของล่างที่สูงกว่า12เมตรยืนตะหง่านค้ำตัวเขาอยู่อย่างน่าสะพรึงกลัวในขณะที่สองพี่น้องกลับมาถึงบ้านก็ถูกคาสันที่เป็นพ่อของทั้งคู่ดุเรื่องที่เข้าไปในป่ามาแล้วไล่ทั้งคู่เข้าบ้านระหว่างนั้นก็มีเสียงไซเรนดังมาจากในป่าทำให้สองพี่น้องแปลกใจแต่คาสันกลับไม่ได้สนใจตอนนั้นเดมอนก็เพิ่งรู้สึกตัวว่าทำวิทยุหายเลจึงบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเข้าไปหากันแต่เมื่อเริ่มมืดเดมอนก็หายตัวไปเลพยายามหาทั่วบ้านก็ไม่เจอเขารู้ว่าน้องของตัวเองเป็นพวกที่ชอบทำอะไรทันทีเลยคิดว่าต้องเข้าไปหาวิทยุในป่าแน่ๆและตอนนั้นเองที่เสียงไซเรนจากในป่าก็ดังขึ้นอีกครั้งเลมาบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับคาสันซึ่งบอนนี่กับแดนที่เป็นพ่อของแบทกับเดฟก็มาบอกเรื่องที่ลูกของพวกตัวเองยังไม่กลับมาเหมือนกันคาสันจึงได้ไปขอแรงชาวบ้านให้มาช่วยกันออกตามหาซึ่งระหว่างที่กำลังรวมพลเลก็ได้ยินพวกผู้ใหญ่พูดกันว่าให้ระวังไซเรนเฮดซึ่งเลไม่เคยได้ยินมาก่อนเมื่อเข้าไปในป่ากลุ่มชาวบ้านก็แบ่งออกเป็น2 กลุ่มหนึ่งนำโดยคาสันกับเลส่วนอีกกลุ่มนำโดยบอนนี่กับแดนแล้วแยกกันไปคนละทาง
ในระหว่างเดินตามหาคาสันจึงได้เล่าเรื่องของไซเลนเฮดที่เป็นเรื่องเล่าหลอนประจำเมืองให้เลฟังที่หอกระจายเสียงในสมัยที่คาสันยังเป็นเด็กนั้นจะคอยส่งสัญญาณเตือนภัยต่างๆเพราะเป็นช่วงสงครามเลยมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ประจำการชายคนนั้นชอบที่จะใช้วิทยุจับสัญญาณต่างๆแล้วอัดเสียงต่างๆที่ชอบเอาไว้จนหลังจากสงครามจบแล้วหอกระจายเสียงถูกเลิกใช้ชายคนนั้นก็ยังประจำอยู่ที่หอกระจายเสียงตลอดจนวันหนึ่งได้มีคนเอาถังสารเคมีมาทิ้งเพื่อหนีการตรวจสอบจากทางการและด้วยความเร่งรีบทำให้สารเคมีเกิดรั่วไหลชายคนนั้นที่ไม่รู้ตัวจึงได้สูดสารเคมีเข้าไปเป็นจำนวนมากและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เจอเขาอีกเลยเมื่อมีคนเข้าไปตรวจสอบที่หอกระจายเสียงก็ไม่พบใครเจอแต่เทปอัดเสียงแปลกๆเสียงกรีดร้องที่โหยหวนหรือเสียงพูดที่ฟังไม่ได้สับชวนให้หลอนมิหนำซ้ำคนที่เข้าไปตรวจสอบยังถูกจู่โจมจากตัวประหลาดที่มีหัวเหมือนลำโพงมีแขนขายาวเหมือนแมลงถึงจะรอดกลับมาได้แต่ไม่นานก็ตายเพราะพิษบาดแผลหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเห็นตัวประหลาดที่ว่าและมีคนถูกฆ่าอยู่เรื่อยๆจนคนได้ตั้งชื่อมันว่า Silent Head รูปร่างของมันคล้ายกับมนุษย์แต่มีความสูงอย่างน่ากลัวประมาณ12 เมตรตัวผอมกระหล่องมีแต่หนังหุ้มกระดูกแขนยาวจนถึงขามือลากกับพื้นแต่ส่วนที่เด่นชัดที่สุดคือหัวที่ถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่คล้ายกับเสาเตือนภัยที่ประกอบด้วยโทรโข่งโลหะสนิมเคลอะและสายไฟที่ระยงระยางที่จะคอยส่งเสียงไซเรนแปลกประหลาดที่ฟังดูน่ากลัวและบางครั้งก็เป็นเสียงที่เลียนแบบคนหลอกล่อเหยื่อเข้าไปหาความจริงในวันนั้นเลได้เก็บเทปเก่าๆได้ม้วนหนึ่งที่พอเอากลับไปเปิดที่บ้านก็มีแต่เสียงกรีดร้องจนเขากลัวไม่กล้าฟังต่อแล้วดูเหมือนว่าเทปนั้นจะหายไปพร้อมกับเดมอนด้วยและในตอนนั้นเองก็มีเสียงไซเรนดังมาจากทิศทางที่ชาวบ้านอีกกลุ่มแยกตัวไปหาแล้วหลังจากนั้นเสียงของอะไรบางอย่างขนาดใหญ่กำลังวิ่งผ่านเข้ามาหากลุ่มของคาสันจากทิศทางของเสียงไซเรนเมื่อครู่ก็ดังไกลเข้ามาเสียงของต้นไม้ที่ถูกกระแทกจนดังสนั่นบอกได้ถึงขนาดของสิ่งที่กำลังวิ่งเข้ามาว่าต้องสูงกว่า10 เมตรคาสันที่แสดงสีหน้าหวาดกลัวแต่ก็ยังสั่งให้ทุกคนในกลุ่มวิ่งหนีทันทีคนทั้งหมดจึงรีบวิ่งหนีออกจากป่ากันในทันทีร่างที่ผอมยาวยังผิดสัดส่วนยังคงวิ่งไล่ตามของกลุ่มคาสันมาร่างที่ดูผอมกระหล่องนั้นกลับเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อพร้อมกันนั้นมันก็เริ่มส่งเสียงร้องออกมาซึ่งมันเป็นเสียงของพวกบอนนี่กับแดนทำให้พวกคาสันเกิดสับสนจนในที่สุดพวกคาสันก็จนมุมถูกไซเลนเฮดดักเอาไว้ได้คาสันรีบผลักเลให้เข้าไปหลบหลังต้นไม้แล้วจับอาวุธจะเข้าตอบโต้มันแต่ทันใดนั้นเองไซเลนเฮดก็เริ่มส่งเสียงออกจากหัวที่เป็นโทรโข่งของมันแต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงไซเรนหรือเสียงคนแต่เป็นเสียงกรีดร้องที่ดังจนแสบแก้วหูและเป็นภาษาประหลาดที่ไม่มีใครรู้ความหมายเสียงกรีดร้องนั้นทำให้พวกคาสันทุกคนต้องรีบอุดหูลงไปดิ้นกับพื้นอย่างทุรนทุรายบางคนถึงกับแก้วหูแตกจนทั้งเลือดทั้งหนองไหลออกมาจากหูท
ทุกคนพยายามที่จะอดทนไว้แต่ทว่าเสียงกรีดร้องก็ยังไม่หยุดจนทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่าหัวกำลังจะระเบิดแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากอีกที่หนึ่งในป่าทำให้ไซเลนเฮดหยุดส่งเสียงของมันในทันทีแล้วมันก็ได้วิ่งไปที่ต้นเสียงกรีดร้องนั้นโดยไม่สนใจพวกคาสันอีกพวกคาสันได้ยืนขึ้นด้วยความโล่งใจที่รอดตายเมื่อทุกคนสามารถตั้งสติได้จึงพากันรีบออกจากป่ากลับเข้าเมืองกันทันทีส่วนกลุ่มของบอนนี่กับแดนนั้นก็เป็นอย่างที่คาดไว้คือไม่มีใครรอดเลยสักคนและยังพบว่าแบทกับเดฟก็ตายอยู่ที่หลุมดักสัตว์อีกด้วยเรื่องในครั้งนี้เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของเมืองในรอบ10 ปีวันต่อมาพวกชาวบ้านที่เข้ามาตามหาอีกครั้งก็ได้พบตัวเดมอนที่เพิ่งเก็บฟืนล้างเดมอนได้หนีมาหลบไซเลนเฮดที่นี่และเขาก็เป็นคนเปิดเทปเสียงล่อให้มันไปที่หอกระจายเสียงและเมื่อไปที่หอกระจายเสียงก็ปรากฏว่าเทปนั้นได้หายไปแล้วหรือมันอาจจะเพียงต้องการเทปม้วนนั้นคืนก็เป็นได้หลังจากนั้นไซเลนเฮดก็ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกหลายปีจนผู้คนค่อยๆลืมเลือนเรื่องของมันไปแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ถึงปริศนาว่าไซเลนเฮดเป็นสิ่งใดกันแน่ไม่รู้ว่ามันล่ามนุษย์เพื่อเป็นอาหารหรือแค่ความบันเทิงทั้งที่มันไล่ฆ่ามนุษย์อย่างโหดร้ายแต่ก็มีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมมันอาจจะเป็นชายที่เคยประจำการอยู่ที่หอกระจายเสียงสัตว์ทดลองจากโปรเจกต์ลึกลับหรืออาจจะเป็นสัตว์ประหลาดโบราณที่กลายพันธุ์มาก็เป็นได้